สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fit ชลบุรีนะครับวันนี้นะครับก็มีพัสดุมานี่นะครับ1 กล่องเป็นของเพื่อนผมนะครับที่รู้จักกันในเฟซนะครับในกลุ่มเลี้ยงปลากัดนะครับเขาทำน้ำพริกนะครับแต่อันเนี้ยเขาส่งมาให้ฟรีนะครับคือตอนเนี้ยผมประสบปัญหาเรื่องเงินนะครับก็เขามีน้ำใจนะครับส่งมาให้ทดลองชิมนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าของที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นอะไรนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะทำการเปิดเลยนะครับพอดีหาคัตเตอร์ไม่เจอนะครับโอ้โหห่อมา2 ชั้นนะครับไม่ทราบว่าเป็นน้ำพริกอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนเหมือนจะเป็นน้ำพริกปลาร้านะครับหรือว่าปลาร้าสับเนี่ยแหละครับโอเคเดี๋ยวไปลองดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับอันนี้กำลังสาธิตเดี๋ยวรีวิวดูมันอร่อยมันติดกันกลิ่นหอมทะลุถุงมาเลยตอนแรกนะกลิ่นหอมมากเป็นยังไงรสชาติโอ้โหขอบคุณค่ะนี่นะครับนี่อ้าวไม่เป็นไรขอบคุณเจ้าของอะไรเจ้าของแห่งอะไรวะเจ้าของแห่งทานค่ะอร่อยค่ะอร่อยคอนเฟิร์มเลยค่ะอร่อยค่ะเซฟเวอร์เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวดูคนนี้มั่งคนนี้ตักนี่มันกี่นะวันนี้ตักเป็นคำเลยอันนี้หนึ่งคำอร่อยมากเนี่ยจริงเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ยใส่ยังไม่ทันใส่ปากเลยบอกอร่อยอร่อยจริงค่ะไม่ได้โกหกอร่อยตักให้ดูเลยนี่ขอบอกอร่อยจริงนี่ไงอร่อยจริงรสชาติกลมๆอ่ะปลาร้าบองปลาร้าสับอร่อยมากเลยทำขายได้เลยเนี่ยก็เขาทำขายอยู่อันนี้รีวิวให้ฟรีเขาให้มาฟรีเราก็รีวิวให้ฟรีเหมือนกันอร่อยจริงวันนี้มีตำส้มด้วยส้มตำโอเคครับ
นี่เยอะมากครับเนี่ยไม่รู้ว่าราคากี่บาทนะครับ แต่เขาให้มาฟรีนะครับ อันเนี้ย เยอะ ต่อเพจ สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ของ Facebook เขาไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปสั่งซื้อทดลองได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปลองชิมมั่งนะครับ เดี๋ยวเอาอันนี้เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวไปลองชิมที่แบ่งไว้นะครับ เดี๋ยวลองบ้าง ชัดกันไม่ได้หรอกมันแข็งเอาแคบหมูดีกว่า นี่นะครับอืม นัว มีแต่น้องเก๋ รส จับ ชาตินัวมาก อร่อยเนาะอร่อยอะ หอมปลาร้าหอมดิ ปากออกมาเนี่ย ปลาร้านวล หมดแล้ว นี่ดูตักออกมาหมดแล้ว หมดแล้ว อร่อยจริงครับ รสชาติไม่เผ็ดเกินไปนะครับ คนชลบุรีนะแต่กินปลาร้าเก่งมาก เขาส่งมาหรอเขาชื่อพี่ไปรับเนี่ย ที่เพิ่งเก็บไป เดี๋ยวต้องเอามาตักใส่ใหม่นะครับ ไม่พอ กินไปด้วยไลฟ์สดไปด้วยนะทำไมก็ว่าโป๊ะๆหมดแน่ มีท่านมาตัวเบลอเลย เดี๋ยวเผื่อใครสั่งซื้อ อืม เขาบอกไม่อยู่นะที่ไม่ซักผ้าสักคน ผ้าดิบเยอะมาก ใช่เนี่ยก็มาก็ไม่เอาก็ต่อเขาบอกตะเล็ดเยอะ นี่ครับ ใส่อีก ติดลำโพงเลยแก ตามตัวอันนี้นะ แค่หายใจก็ได้ยิน อร่อยนี่คือของยางเมื่อกี้ของแม่ไอ้ตู้ วานเทียบไม่ได้กินแป๊บเดียวหมดเลย เนี่ยอ๋อตำส้ม เห็นแบบว่ามาเจ็บมา แต่เจ้มกินเยอะไม่ได้หรอกพ่อบอกห้ามกินของหมักดองเจ้มยิ่งเป็นขนาดนั้นอยู่ เมื่อวานเจ็บมันอิ่มมากมากเลยมาบ่อยเจ็บมา ไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ กินอันนี้แม่เขาบอกว่าแค่หมูที่เราพริกหนุ่มเลย เมื่อวานอร่อยแต่วันนี้ไม่วันนี้เกี่ยวเกี่ยวหนักเมื่อวานนัวมากโอเคที่มาแล้วคุณครู อย่ามือนะเนี่ยอร่อยนะ ให้ไปเอ็นโยซื้อ อ้าว มีข้าวล่วงลงไปด้วย มันยังกินแต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจิ้มข้าวเหนียวจำ อืม ไข่ต้มไข่ต้ม กินกับอะไรก็อร่อยครับ ข้าว อืม บิวบองอ่ะ นี่จิ้มกับ อะไรนะ แคบหมู มันมีอันเก่าด้วยก็เลยจะ อะไรกินเยอะอร่อยข้าว อร่อยจริง จิ้มปลาร้าอร่อย เดี๋ยวกินข้าวกัน โอเคครับ อร่อยจริง ๆ ครับ คอนเฟิร์มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเขาไปได้นะครับ ก็จะมีลิงก์ในการติดต่อนะครับ ไปติดต่อแชทแล้วก็ซื้อกับเจ้าของน้ำพริกนะครับปลาร้าสับสิใช่ไหม แล้วแต่คนจะเรียกอะครับ บองปลาบอง ปลาร้าบองนะครับปลาแดกบองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อร่อยจริงครับ รสชาตินัวมากเลยปลาร้า คนกินยัง ไม่เหม็นนะครับ หอมมาก โอเคครับ คลิปนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามช่อง Fighting Fit ชลบุรีด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม